ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับตอนนี้ก็กำลังจะไปยุทธยาครับงานบวชน้องดูคนหล่อแล้วมาช้าเห็นไหมเนี่ยนั่นแน่มองรอตั้งแต่บ่ายมา1 ทุ่มเป็นไงไม่หล่อจริงฟังเสียงท่อใหม่ดิโอ้ข้างนอกนะฮะข้างนอกนะข้างนอกเข้าใจใช่แล้วเดี๋ยวโดนกล้องเข้าใจ
กล้องแล้วตอนนี้ถ้าถึงดูต่อจะลองกล้องเสียงเกินก็คงทำไม่เจอกันใหม่หน้าครับผมไปก่อนแล้วไม่ไหวแล้ว